ตำนานพระอรหันต์ผู้เข้าฌานสมาบัติอยู่ใต้ท้องทะเลลึกได้รับนิมนต์ขึ้นมาเพื่อป้องกันเหตุเพศภัยงานพิธีสมโภชพระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากพญาวสวัตตีมารเรื่องราวจะมีที่มาที่ไปอย่างไรพญามารจะยอมแพ้หรือไม่ไปติดตามได้ในพระอุปคุตตำนานพระอรหันต์ปราบมารค่ะตามตำนานเล่าว่าภายหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปได้ประมาณ200 ปีได้มีตระกูลพ่อค้าตระกูลหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองมัทุราและครอบครัวนั้นนะคะก็ได้มีบุตรชายอยู่คนหนึ่งนามว่าอุปคุตเป็นชายที่หน้าตางดงามพูดจาไพเราะอ่อนหวานซื่อสัตย์และเฉลียวฉลาดยิ่งนักเขาก็ได้ช่วยบิดาดูแลกิจการค้าขายน้ำหอมเรื่อยมาเรียกได้ว่าค้าขายจนเป็นระดับกหบดีร่ำรวยครอบครัวหนึ่งเลยค่ะวันหนึ่งมีพระเถระมีนามว่าพระสานกวาสินซึ่งอาศัยอยู่ที่วัดบนเขาอุรุมมุนทะได้นั่งสมาธิแล้วอย่างรู้ด้วยญาณว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าอุปคุตจะสามารถบรรลุธรรมแล้วจะได้เป็นพระเถระอีกรูปหนึ่งที่สำคัญต่อพุทธศาสนาต่อไปท่านก็เลยเดินทางมาเพื่อจะแสดงธรรมโปรดอุปคุตเมื่ออุปคุตได้พบพระสานกวาสินก็แสดงความเคารพนบน้อมอย่างดีจัดให้ท่านนั่งบนอาสนะอันเหมาะสมแล้วอุปคุตก็ได้ฟังธรรมจนบรรลุธรรมขั้นต้นคือโสดาบันค่ะในคัมภีร์อโศกาวทานมีเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของอุปคุตและนางวาสวทตาไว้ว่าในเมืองมัทุรามีหญิงงามเมืองคนหนึ่งนามว่านางวาสวัทตาเป็นหญิงงามเมืองเรื่องชื่อเรื่องความงดงามการจะได้พบและเชยชมนางนั้นเหล่าชายหนุ่มจะต้องจองคิวและจ่ายค่าตัวที่สูงมากแล้วนางวาสวัทตานั้นเองก็ได้ยินคนร่ำลือกันว่าในย่านการค้าของเมืองมัทุรามีชายหนุ่มพ่อค้าน้ำหอมนามว่าอุปคุตที่มีรูปร่างสง่างามตราตรึงใจยิ่งนักพอคนร่ำลือกันบ่อยๆเข้านางก็เกิดจิตปฏิภัทธ์อยากจะพบขึ้นมาค่ะเลยให้สาวใช้ไปเชิญอุปคุตให้มาพบนางสาวใช้ก็เดินทางไปถึงร้านค้าของครอบครัวอุปคุตและแจ้งแก่อุปคุตว่านางวาสวัทตาอยากที่จะพบเขาโดยไม่คิดค่าตัวใดๆขอเชิญเขาให้ไปพร้อมกันเดี๋ยวนี้เลยแต่อุปคุตก็กลับปฏิเสธแล้วบอกสาวใช้ว่าเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะไปพบนางสาวใช้ก็เลยกลับมาบอกนางวาสวัทตานางวาสวัทตาเลยโมโหมากเข้าใจว่าอุปคุตดูหมิ่นนางไม่ยอมมาพบเพราะชายทั้งเมืองต่างพยายามที่จ่ายเงินมากมายเพียงเพื่อจะได้พบและอยู่กับนางสักครั้งแต่ครั้งนี้นางอุตส่าห์เป็นฝ่ายทอดสะพานเลือกให้ชายหนุ่มมาพบนางโดยไม่ต้องเสียเงินทองสักนิดแต่อุปคุตกลับปฏิเสธอย่างหน้าตาเฉยเลยล่ะค่ะนางวาสวัทตาก็เลยได้แต่เก็บความเจ็บแค้นนี้ไว้ในใจวันต่อมานางวาสวัทตาต้องรับแขกจ่ายเงินจองคิวเข้ามาพบนางเป็นชายหนุ่มบุตรชายของนายช่างคนหนึ่งในขณะที่นางวาสวัทตากำลังอยู่กับบุตรชายนายช่างนั้นสาวใช้ก็ได้เข้ามากระซิบบอกนางวาสวัทตาว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งต้องการเข้ามาพบนางเดี๋ยวนี้โดยนำเงินทองและของขวัญมากมายมาเป็นของกำนันด้วยเลยให้มาถามว่านางว่างอยู่ไหมนางวาสวัทตาได้ฟังก็เกิดความโลภอยากที่จะได้ของกำนันจากเศรษฐีเลยบอกสาวใช้ว่าให้ท่านเศรษฐีรอที่ห้องด้านนอกสักครู่แล้วนางจะออกไปพบสาวใช้ก็ถามอีกว่าแล้วบุตรชายในช่างนี้ล่ะจะทำอย่างไรกันดีนางจึงสั่งสาวใช้ว่าให้นักเลงที่คุมโรงโสเภณีด้านนอกมารุมตีบุตรนายช่างให้สลบแล้วลากไปทิ้งที่อื่นไว้ก่อนหลังจากนั้นนางวาสวัทตาก็ออกไปพบเศรษฐีคนนั้นปล่อยให้นักเลงรุมตีบุตรนายช่างจนน่วมแล้วขังไว้จนกว่าเศรษฐีคนนั้นจะกลับไปแล้วค่อยลากบุตรชายนายช่างไปทิ้งด้านนอกอย่างไม่ใยดีเลยค่ะบุตรชายนายช่างที่ถูกตีจนสลบแล้วโดนลากมาทิ้งไว้ข้างทางเมื่อฟื้นขึ้นก็สมสารกลับไปแจ้งบิดาที่เรือนและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังนายช่างได้ฟังเรื่องทั้งหมดก็โกรธมากที่นางวาสวัทตาทำกับบุตรชายของตนถึงเพียงนี้จึงไปขอเข้าเฝ้าพระราชาแล้วกราบทูลร้องเรียนเรื่องราวให้ทรงทราบพ
ระราชาได้ฟังก็พิโรธยิ่งนักที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองของพระองค์พระราชาเลยสั่งทหารให้ไปจับตัวนางวาสวัทัตตามาเมื่อนำตัวนางมาไต่สวนสิ้นแล้วพระราชาก็เลยตัดสินให้เอาตัวนางวาสวัทัตตาไปตัดมือตัดเท้าตัดจมูกและตัดหูแล้วนำร่างไปทิ้งไว้ที่เชิงตะกอนจากนั้นทหารก็ลากนางไปรับโทษทันทีเรื่องนี้แพร่สะพัดไปทั่วเมืองมัทุราชาวเมืองต่างพูดถึงเรื่องนี้กันมากจนอุปคุตเองก็ทราบข่าวนั้นเช่นกันอุปคุตจึงคิดว่าถึงเวลาที่เราต้องไปพบนางแล้วจึงเดินทางไปเชิงตะกอนทันทีที่เชิงตะกอนนั้นหมูแร้งกาหลายตัวมาบินวนเวียนเพื่อรอกินซากศพของนางวาสวัทัตตาหลังจากนางสิ้นใจเมื่อนางวาสวัทัตตาได้เห็นอุปคุตก็ถามด้วยเสียงแผ่วเบาว่าทำไมถึงมาหานางเอาตอนนี้ทำไมถึงไม่มาตอนที่ร่างกายของนางยังสวยงามน่าหลงไหลอุปคุตก็บอกกับนางว่าที่เขามาหานางเพราะไม่ได้ปรารถนาในเรื่องกามคุณแต่มาดูถึงความจริงแท้ไม่เที่ยงของสังขารอุปคุตได้บอกให้นางมองดูเหล่าแร้งกาที่บินวนเวียนอยู่รอบๆแล้วพูดต่อไปว่าแร้งกาพวกนี้ไม่เคยรู้จักความงามของร่างกายท่านแต่พวกมันหมายจะต้องการร่างกายของท่านที่เป็นเนื้อและอวัยวะเน่าเหม็นเพื่อเป็นอาหารของมันในอีกไม่นานนี้เท่านั้นจากนั้นอุปคุตก็ได้เล่าธรรมเกี่ยวกับสังขารและการเวียนว่ายตายเกิดจนนางวาสวัทัตตาก็ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาปัตติผลแล้วนางก็สิ้นใจอย่างสงบส่วนอุปคุตที่พิจารณาธรรมระหว่างที่เล่าธรรมนั้นให้นางวาสวัทัตตาฟังไปด้วยก็บรรลุอนาคามีต่อจากนั้นอุปคุตได้ไปขออุปสมบทในสำนักของพระสานกวาสินเถระโดยตั้งใจฝึกวิปัสสนากรรมฐานจนบรรลุพระอรหัตผลสำเร็จอภิญญาจนมีลูกศิษย์มากถึง 18,000 รูปผู้คนต่างเรียกท่านว่าพระอุปคุตเถระค่ะแต่เนื่องจากอุปนิสัยของพระอุปคุตเป็นผู้มักน้อยถือสันโดษจึงหลีกหนีความวุ่นวายโดยไปเนรมิตเรือนแก้วขึ้นภายใต้ท้องมหาสมุทรแล้วท่านก็ลงไปบำเพ็ญฌานสมาบัติอย่างเคร่งครัดอยู่ที่นั่นเองนานๆทีพระอุปคุตก็จะกลับขึ้นมาจากท้องมหาสมุทรมายังโลกมนุษย์เมื่อมีผู้นิมนต์หรือเพื่อบิณฑบาตแล้วฉันภัตตาหารเพื่อให้กายหยาบสามารถดำรงอยู่ได้ต่อไปทำให้พระอุปคุตมีรูปร่างที่ผ่ายผอมทำให้ท่านถูกเรียกว่าพระกีสนาคะอุปคุตตเถระเพราะคำว่ากีสะแปลว่าผ่ายผอมนั่นเองค่ะมาที่เมืองหลวงแห่งแคว้นมคธที่มีชื่อว่าเมืองปาตาลีบุตรในขณะนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งแต่เดิมเป็นกษัตริย์ที่นับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อนแต่ภายหลังได้มาศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงได้จัดให้มีการสร้างพระสถูปเจดีย์ 84,000 องค์ในชมพูทวีปและมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในพระสถูปทุกแห่งเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็มีพระราชดำริที่จะจัดงานสมโภชฉลองงานนี้เป็นงานใหญ่มากเลยนะคะจะจัดสมโภชกันถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันเลยค่ะแต่พระองค์ก็ดำริว่างานใหญ่ขนาดนี้อาจจะมีอุปสรรคหรือพยันตรายต่างๆมาทำให้งานล้มหรือไม่ราบรื่นได้พระเจ้าอโศกมหาราชก็เลยนำเรื่องไปปรึกษากับเหล่าคณะสงฆ์ในที่ประชุมเหล่าคณะสงฆ์ต่างก็บอกว่างานบุญใหญ่ขนาดนี้เหตุร้ายที่น่าจะบังเกิดคือการที่พญาวสวัตตีมารจะมาขัดขวางอย่างแน่นอนก็ทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชทรงวิตกกังวลมากเลยล่ะค่ะจึงถามคณะสงฆ์ไปว่าพระเถระรูปใดที่จะสามารถคุ้มครองเพศภัยจากพญามารได้บ้างแต่ก็ไม่มีพระรูปใดอาสาเนื่องจากรู้ว่าฤทธิ์อภิญญาของตนไม่มากพอที่จะต้านทานพญามารสามเณรรูปหนึ่งจึงเสนอว่าควรไปอาราธนานิมนต์พระอุปคุตที่น่าจะเป็นพระรูปเดียวที่สามารถต่อกรพญามารได้ซึ่งตอนนี้ท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ใต้ท้องมหาสมุทรมาเป็นผู้ดูแลคุ้มครองงานนี้คณะสงฆ์ก็เห็นดีด้วยจึงให้ภิกษุผู้ทรงอภิญญา2 รูปรับหน้าที่ไปนิมนต์พระอุปคุตมาทันทีพระภิกษุ2 รูปนั้นก็ตั้งจิตชำแรกลงไปใต้ท้องมหาสมุทรแจ้งกิจนิมนต์ให้พระอุปคุตได้ทราบพระอุปคุตท่านก็ยินดีรับกิจนิมนต์นั้นโดยดีและขอให้ภิกษุทั้งสอง
เดินทางล่วงหน้ากลับไปก่อนแล้วท่านเองก็จะเดินทางตามไปแต่ก็น่าอัศจรรย์ที่พระอุปคุตเดินทางมาถึงที่ประชุมคณะสงฆ์ก่อนภิกษุทั้งสองเสียอีกค่ะเมื่อพระอุปคุตมาถึงคณะสงฆ์ก็ได้แจ้งท่านว่าจะลงคันธกรรมหรือมีบทลงโทษสำหรับพระอุปคุตที่ท่านไม่ได้มาร่วมทำสามัคคีอุโบสถกับเหล่าสงฆ์รูปอื่นๆกลับปีกวิเวกจากหมู่สงฆ์ไปอยู่รูปเดียวพระอุปคุตได้ฟังก็นิ่งสงบน้อมรับทันธกรรมแต่โดยดีค่ะซึ่งบทลงโทษที่เหล่าคณะสงฆ์มอบให้ท่านก็คือการคุ้มครองงานสมโภชฉลองพระสถูปเจดีย์นั่นเองฝ่ายพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อทรงทราบว่าคณะสงฆ์นิมนต์พระอุปคุตมาได้แล้วก็คิดว่าอยากจะพบตัวจริงของพระอุปคุตสักครั้งหนึ่งเพื่อจะดูว่าลักษณะของท่านจะทรงฤทธิ์ปราบพระยามารได้หรือไม่จึงให้อำมาตย์ไปนิมนต์พระอุปคุตมาเข้าเฝ้าเมื่อพระอุปคุตมาเข้าเฝ้าพระเจ้าอโศกมหาราชได้เห็นรูปร่างของพระอุปคุตผายผอมบอบบางก็ไม่แน่ใจว่าท่านผายผอมขนาดนี้จะต้านทานพญามารได้จริงหรือเนี่ยแต่พระองค์ก็มิได้ตรัสว่าอะไรเมื่อพระอุปคุตท่านกลับไปแล้วพระเจ้าอโศกมหาราชก็คิดว่าอยากจะทดสอบฤทธิ์ของพระอุปคุตดูก็เลยสั่งอำมาตย์คนสนิทว่าให้เตรียมช้างตกมันไว้ตัวหนึ่งให้วิ่งเข้าไปหาพระอุปคุตตอนที่ท่านกำลังบิณฑบาตในวันพรุ่งนี้ถ้าพระอุปคุตมีฤทธิ์ดังเช่นคำร่ำรือก็ควรจะหยุดช้างตกมันเชือกนี้ได้อำมาตย์ได้ฟังก็ตกใจรีบกราบทูลว่าแล้วถ้าพระอุปคุตไม่สามารถยับยั้งช้างตกมันนี้ได้จะทำอย่างไรพระเจ้าอโศกมหาราชก็บอกว่ายังรับสั่งไม่จบเลยขอให้เตรียมพลแม่นธนูซุ่มไว้ถ้าพระอุปคุตไม่สามารถหยุดช้างได้และจะเป็นอันตรายให้พลธนูยิงธนูใส่ช้างนั้นทันทีอำมาตย์ก็รับบัญชาไปจัดการตามรับสั่งวันต่อมาพระอุปคุตก็ได้ออกเดินบิณฑบาตในเมืองปาตาลีบุตรในขณะนั้นเองควานช้างตกมันก็ได้ปล่อยช้างตกมันให้วิ่งไปหาพระอุปคุตเหล่าผู้คนเมื่อเห็นช้างตกมันวิ่งตรงมานั้นก็แตกตื่นวิ่งหนีกันโอลหม่านแต่พระอุปคุตท่านรู้ด้วยญาณว่าพระเจ้าอโศกมหาราชยังมีเชื่อมั่นในฤทธิ์ของท่านจึงต้องการทดสอบด้วยช้างตกมันท่านอาจจะต้องแสดงฤทธิ์เป็นที่ประจักษ์เมื่อช้างตัวนั้นวิ่งมาใกล้และหมายจะทำร้ายท่านพระอุปคุตจึงอธิษฐานจิตทำให้ช้างตกมันตัวนั้นนิ่งแข็งเป็นเหมือนหินทันทีพระเจ้าอโศกมหาราชเหล่าขุนนางและพลธนูที่ซุ่มดูอยู่ได้เห็นก็อัศจรรย์ใจยอมรับในฤทธิ์ของพระเถระแล้วเข้าไปกราบขอขมาพระอุปคุตที่ได้ล่วงเกินท่านเพื่อทดสอบฤทธิ์อภิญญาพระอุปคุตก็เข้าใจและไม่ถือโทษพร้อมอธิษฐานให้ช้างนั้นกลับมามีชีวิตปกติทันทีเมื่อมาถึงวันงานสมโภชงานเฉลิมฉลองนั้นได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โคมไฟประทีปสว่างไสวไปทั่วชาวเมืองและผู้คนต่างหลั่งไหลมางานและนมัสการพระบรมสารีริกธาตุกันอย่างมากมายพระอุปคุตได้นั่งฌานบนอาสนะคอยเฝ้าดูเหตุการณ์ต่างๆอยู่งานเฉลิมฉลองครั้งนี้ก็ได้ล่วงรู้ไปถึงพญาวสวัตตีมารผู้ที่สถิตอยู่ณสวรรค์ชั้น6ปรนิมมิตวสวัตตีพญาวสวัตตีมารเมื่อได้รู้ก็เกิดอิจฉาริษยาขึ้นมาจึงมุ่งลงมายังโลกมนุษย์เพื่อหมายจะมาขัดขวางและทำลายงานนี้ค่ะแล้วทันใดนั้นเองท้องฟ้าที่สว่างไสวไปทั่วบริเวณก็เกิดมืดครึ้มด้วยเมฆฝนพร้อมกับลมพายุรุนแรงไปทั่วบริเวณพระอุปคุตที่เฝ้ามองอยู่กับรู้ด้วยญาณว่าเป็นฝีมือของพญามารกำลังมาทำลายงานเป็นแน่ท่านก็เลยตั้งจิตอธิษฐานปัดเป่าให้พายุนั้นพัดผ่านไปพญาวสวัตตีมารเห็นดังนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามใช้อิทธิฤทธิ์ทำลายงานต่อจึงเสกสัตว์ร้ายจำนวนมากบุกเข้ามาทำลายพิธีผู้คนก็แตกตื่นวิ่งหนีกันจ้าละวันพระอุปคุตเห็นพญามารไม่ยอมลดละท่านก็เลยดึงรัดประคตของท่านออกมาถือท่านก็เกิดเปลวไฟร้อนแรงขวางหน้าสัตว์ร้ายเหล่านั้นจนทนไม่ได้วิ่งกระเจิดกระเจิงหนีไปพญาวสวัตตีมารก็รู้สึกโกรธแค้นพยายามงัดทุกกระบวนท่ามาโจมตีพระอุปคุตเช่นแปลงเป็นพญานาค7 เสียนมาสู้แต่ท่านพระอุปคุตก็แปลงเป็นพญาครุฑ
และเอาชนะได้จนพญามารก็พยายามหาทุกกระบวนท่ามาสู้อย่างไม่ลดละพระอุปคุตเห็นว่าพญาวสวัตตีมารไม่ยอมล่าถอยโดยง่ายจึงคิดจะปราบพญามารให้พ่ายหมดท่าเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมารบกวนพระราชพิธีอีกจึงเนรมิตซากสุนัขเน่าซึ่งมีกลิ่นเหม็นตลบอดอวนหน้าขยะแขยงแล้วเอาผูกติดไว้ที่คอของพญามารแล้วท่านก็อธิษฐานว่าไม่ว่าใครหรือเทพพยดาองค์ใดก็ไม่สามารถแกล้งห่วงม้าเน่านี้ออกจากพญามารได้นอกจากพระอุปคุตเองพญาวสวัตตีมารเห็นห่วงม้าเน่าผูกติดกับคอตนเองก็ผงะพยายามทำลายห่วงเท่าไหร่ก็แก้ไม่ออกเป็นที่อับอายยิ่งนักก็เลยหนีออกจากพิธีไปพระเจ้าอโศกมหาราชและผู้คนบริเวณนั้นเห็นพญามารล่าถอยไปก็ดีใจต่างก็ศรัทธาและสรรเสริญในฤทธิ์ของพระอุปคุตฝ่ายพญาวสวัตตีมารก็พยายามทำลายห่วงม้าเน่าที่ผูกคอตนเองจนรู้สึกหมดท่าเลยไปขอให้เทพต่างๆมาช่วยทั้งพระอินทร์และพระพรหมต่างก็ไม่สามารถช่วยเอาออกได้แต่บอกว่าท่านจงกลับไปให้พระอุปคุตช่วยแก้ให้เถิดในที่สุดพญาวสวัตตีมารก็กลับไปขอร้องพระอุปคุตเพราะเป็นเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถจะแก้ให้ได้โดยพญามารยินยอมที่จะปฏิบัติทุกอย่างตามที่พระอุปคุตขอแต่พระอุปคุตเกรงว่าพญามารยังไม่สิ้นฤทธิ์จึงบอกให้พญามารเหาะตามท่านไปที่ภูเขาใหญ่แห่งหนึ่งพระอุปคุตก็อธิษฐานจิตให้บ่วงหมาเน่านั้นหลุดออกไปแล้วใช้รัดประคตของท่านแปลงเป็นโซ่มัดพญาวสวัตตีมารไว้กับภูเขาโดยบอกพญามารว่าจงอยู่ที่นี่จนกว่าพิธีสมโภชพระสถูปเจดีย์จะเสร็จซึ่งกินเวลายาวนาน7 ปี 7 เดือน 7 วันพญาวสวัตตีมารได้ฟังระยะเวลาที่จะต้องติดอยู่กับภูเขาก็ตกตะลึงแต่ก็ยอมจำนนไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วพระอุปคุตก็กลับไปเฝ้าพิธีสมโภชต่อจนเมื่องานสมโภชพระสถูปเจดีย์ผ่านพ้นไปพระอุปคุตก็ได้กลับไปยังภูเขานั้นเพื่อจะไปปลดปล่อยพญาวสวัตตีมารตามสัญญาเมื่อไปถึงพระอุปคุตแอบซุ่มดูอยู่เพื่อจะฟังว่าพญาวสวัตตีมารจะสำนึกหรือมีความเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่พญาวสวัตตีมารติดกับภูเขาเป็นเวลานานวันแล้ววันเล่าก็ได้หวนระลึกนึกถึงตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้นั้นตนเองได้เคยไปรังควานและขัดขวางต่างๆนานาแต่ทว่าพระพุทธองค์ก็ไม่เคยโต้ตอบเลยแม้แต่น้อยพญามารก็ได้รู้สำนึกถึงโทษที่ตัวได้กระทำลงไปและระลึกในพระคุณของพระพุทธเจ้าจึงได้เอ่ยวาจาปรารถนาพุทธภูมิว่าข้าพเจ้าได้เคยมุ่งที่จะทำร้ายพระพุทธองค์แต่ก็ทรงมีพระเมตตาไม่เคยโต้ตอบเลยแม้แต่น้อยแต่ข้าพเจ้าในตอนนี้กลับถูกพระอุปคุตทำให้อับอายและทรมานมิได้มีความกรุณาเลยด้วยบุญกุศลที่เคยได้กระทำมาในอดีตชาติใดๆขอให้ข้าพเจ้าจงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังเช่นพระองค์ในการข้างหน้าด้วยเถิดถ้าย้อนกลับไปในอดีตชาติหนึ่งของสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะพญาวสวัตตีมารก็เคยได้บำเพ็ญบารมีมาก่อนเพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นกันแต่พอพระพุทธเจ้าโคดมได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนพญาวสวัตตีมารจึงตามผจญด้วยจิตริษยาในตอนนี้พญามารได้ถูกตรึงไว้กับภูเขาโดยพระอุปคุตจึงได้มีเวลาคิดใคร่ครวญจนละสิ้นมิจฉาทิฏฐิปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าอีกครั้งพระอุปคุตเห็นพญาวสวัตตีมารละพยศเสียสิ้นแล้วและเปล่งวาจาปรารถนาพุทธภูมิจึงแสดงตนอธิษฐานแก้โซ่ออกให้ขอขมาโทษแก่พญาวสวัตตีมารแล้วบอกว่าที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อให้พญาวสวัตตีมารคิดถึงคำอธิษฐานจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตจึงไม่ได้แสดงความกรุณาเช่นพระพุทธองค์พญาวสวัตตีมารเองก็เข้าใจเจตนาและไม่ได้ผูกพยาบาทจองเวรพระอุปคุตอีกต่อไปก็บอกว่าอยากจะไปนมัสการพระสถูปเจดีย์และพระบรมสารีริกธาตุพระอุปคุตจึงบอกว่าขอให้พญาวสวัตตีมารแปลงเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อให้เป็นพุทธานุสติและเพื่อที่ผู้คนจะได้มีโอกาสเห็นพระพุทธเจ้าสักครั้งเพราะในตอนนี้มีแต่พญาวสวัตตีมาร
ที่เคยได้เห็นพระพุทธเจ้าพญาวสวัตตีมารก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นตอนที่แปลงเป็นพระพุทธเจ้าขออย่าให้พระอุปคุตและใครๆก้มกราบเพราะจะทำให้พญามารบาปหนักพระอุปคุตบอกว่าเป็นเจตนาที่ดีขออย่ากังวลเมื่อพระอุปคุตและพญาวสวัตตีมารมาถึงลานพระสถูปเจดีย์ในเมืองปาตาลีบุตรพญาวสวัตตีมารจึงเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้าทันทีพอพระอุปคุตและเหล่าสาธุชนได้เห็นก็ตกตะลึงในพุทธลักษณะของพระมหาบุรุษต่างถวายนมัสการทำให้พญาวสวัตตีมารตกใจเกรงว่าตนจะบาปหนักจึงเนรมิตกลับร่างเดิมทันทีและคุกเข่าพนมมือบอกพระอุปคุตว่าเป็นเช่นนี้บาปมหันต์จะเกิดแก่ข้าพเจ้าพระอุปคุตก็บอกกับพญามารว่าทุกคนในที่นี้ได้ถวายนมัสการและน้อมจิตนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้กราบไหว้พญามารจึงนับได้ว่าเป็นกุศลบาปมิได้เกิดพญาวสวัตตีมารจึงนมัสการลาพระอุปคุตกลับไปยังสวรรค์ชั้นปรมนิมมิตวสวัตตีบำเพ็ญบุญบารมีอย่างเคร่งครัดเพื่อรอเวลาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปพระอุปคุตเห็นทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วจึงกลับไปยังใต้ท้องมหาสมุทรเช่นเดิมและได้บรรลุสัอุปาทิเสสนิพพานคือความดับกิเลสแต่ยังมีเบญจขันธ์อยู่เข้าฌานสมาบัติครั้งหนึ่ง7 วันแล้วจะขึ้นมาบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์แล้วก็จะกลับไปยังท้องมหาสมุทรตามเดิมค่ะความเชื่อเรื่องพระอุปคุตในสังคมไทยอีกอย่างคือจะมีพิธีตักบาตรเพ็ญพุธหรือเพ็งพุธเป็นประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนซึ่งเชื่อว่าพระอุปคุตจะขึ้นมาบิณฑบาตโปรดสัตว์โลกทุกวันพุธขึ้น15 ค่ำบางที่ก็กล่าวว่าพระอุปคุตจะจำแรงกลายมาในร่างของสามเณรถ้าหากใครได้ใส่บาตรท่านก็จะเป็นมงคลรุ่งเรืองไร้โรคภัยอันตรายเบียดเบียนมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตสืบไปค่ะโดยว่ายังไม่เคยมีใครเห็นรูปลักษณ์ของพระอุปคุตนอกจากการบรรยายลักษณะว่าท่านมีรูปร่างผอมบางและบำเพ็ญฌานสมาบัติใต้ท้องมหาสมุทรเมื่อมีผู้ศรัทธาอยากสร้างรูปเหมือนของท่านไว้บูชาจึงมักนิยมสร้างรูปลักษณ์ของท่านเป็นภิกษุหนุ่มมีใบบัวปรกศีรษะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าท่านได้บำเพ็ญฌานใต้มหาสมุทรหรือสะดือทะเลโดยข้อมูลจากฝั่งพม่าเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าฝนและแดดไม่สามารถถูกตัวท่านได้ด้วยอิทธิฤทธิ์ส่วนในรูปแบบปางต่างๆพระอุปคุตที่เป็นพระบูชาปางที่นิยมคือพระอุปคุตปางจกบาทและปางบัวเข็มนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้คือตำนานพระอุปคุตค่ะถ้ามีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วท่านไหนอยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติมสามารถกดปุ่ม Super Thanks สนับสนุนได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ